สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมพกคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นฝาขวดนะครับเป็นฝาขวดพลาสติกนะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วทีนี้จะนำตัวฝาขวดนะครับซึ่งทิ้งกันเกินกาดนะครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากฝาขวดพลาสติกครับผมสวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับพิมพ์หนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนขนาดเล็กนะครับผมจะนำมาทำเป็นที่กรองสำหรับใส่ในสิ่งล้างจานกรองเศษอาหารกรองขยะต่างๆที่เรา
ต้องการให้ไหลผ่านท่อน้ำทิ้งนะครับผมโดยกรองเป็นกรองละเอียดในส่วนหนึ่งครับของขยะโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนครับผม